ฝากฝั่งหนึ่งก็คือกรณีกลุ่มฮิซบอลเลาะห์รวมไปถึงกองกำลังของอิสราเอลเนี่ยจะเห็นว่า 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นมีการตอบโต้และก็โจมตีไปทางการของกองกำลังอิสราเอลโดยการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เรียกว่าโดรนมีการโจมตีไปสู่เป้าหมายมีการเปิดเผยคลิปต่างๆนะคะที่เป็นการระบุแน่ชัดว่าเป้าหมายโครงสร้างอยู่ตรงไหนบ้างล่าสุดนี้ค่ะกลุ่มฮิซบอลเลาะห์มีการระบุในแถลงการว่ามีการใช้โดรนกามิกาเซ่โจมตีกองพลที่ 91 ในพื้นที่นาฮาวเกอร์ชอมทางตอนเหนือของอิสราเอลแล้วก็การโจมตีนี้นะคะทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายสำหรับกองกำลังของอิสราเอลเนี่ยหลายพื้นที่ด้วยกันรวมไปถึงค่ะการโจมตีนี้ทางด้านของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์บอกว่าจำเป็นต้องเป็นการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับชาวปาเลสไตน์แล้วก็เป็นการตอบโต้การโจมตีของกองกำลังอิสราเอลที่ก่อนหน้านี้ทางการของอิสราเอลมีการโจมตีเข้าไปบริเวณหุบเขาเบกาทางตะวันออกของเลบานอนนอกจากนี้นะคะยังมีการรายงานเพิ่มเติมว่าเครื่องบินรบของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์มีการยิงปืนใหญ่แล้วก็จรวดไปที่ด่านบายัตบริกาบริกัชริชามีการโจมตีเป้าหมายที่ถูกกำหนดเอาไว้อย่างแม่นยำแล้วบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นการประสบความสำเร็จในการโจมตีเป้าหมายที่ด่านหน้าของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ค่ะอิสราเอลถล่มบ้านในกาซานะคะแล้วก็มีรายงานค่ะว่าการถล่มครั้งนี้ได้ฆ่าชีวิตพี่สาวของอิสมาอิลฮานิเช่ค่ะหัวหน้าฝ่ายการเมืองของฮามาสด้วยและญาติพี่น้องรวม10 ศพด้วยกันค่ะมามุดบาซันโคศกสำนักงานป้องกันพลเรือนในกาซาเปิดเผยค่ะว่ากองทัพอิสราเอลได้โจมตีบ้านครอบครัวหนึ่งในค่ายผู้อพยพอันชาตีทางตะวันตกของกาซาซิตี้นะคะช่วงเช้าวันอังคารที่ 25 มิถุนายนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 10 รายบาดเจ็บอีกหลายคนค่ะรวมไปถึงซาฮานิเยสพี่สาวของนายอิสมาอิลฮานิเยผู้นำฝ่ายการเมืองของฮามาสที่ประจำอยู่ที่กาตาร์ค่ะผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะคะว่าเครื่องบินอิสราเอลหนึ่งไปอยู่ในประเทศแถบอ่าวเปอร์เซียค่ะเขาสูญเสียลูกชาย3 คนหลาน 4 คนจากอิสราเอลโจมตีขณะที่กำลังเดินทางโดยรถยนต์ในค่ายผู้ลี้ภัยอันชาตีกองทัพอิสราเอลกล่าวหาว่าพวกเขาดำเนินการกิจกรรมก่อการร้ายฮานิเยยังบอกตอนนั้นนะคะว่าเขาสูญเสียญาติไปแล้ว60 คนในสงครามกาซาครั้งนี้โดยกลุ่มฮามาสออกแถลงการระบุการโจมตีหลายจุดรวมไปถึงบ้านญาติพี่น้องของฮานิเยในค่ายผู้ลี้ภัยอันชาตีค่ะตอกย้ำเจตนาว่าอิสราเอลได้พุ่งเป้าพลเรือนในการโจมตีนองเลือดอีกวันในกาซามีขึ้นหลังจากที่หนักหน่วงเข้มข้นดำเนินมา8 เดือนใกล้จะยุติแต่สงครามยังไม่จบจนกว่าจะทำลายฮามาสและพาตัวประกันกลับบ้านและอิสราเอลจะส่งทหารเข้าไปประจำการบนชายแดนทางเหนือเพื่อป้องกันตัวเองท่ามกลางกระแสคาดการณ์ค่ะว่าสงครามในครั้งนี้เป็นสงครามเต็มรูปแบบกับฮิซบอลเลาะห์จะระเบิดขึ้นในไม่ช้ามีมติเป็นเอกฉันท์ค่ะว่าหลังจากนี้ไปรัฐบาลอิสราเอลนั้นจะต้องมีการเกณฑ์ทหารโดยเฉพาะชายชาวยิวอัลตราออร์โธดอกซ์เข้ารับราชการทหารเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้รับการยกเว้นจากการเป็นทหารนับตั้งแต่ก่อตั้งอิสราเอลในปี 1948เพราะว่าเขามองแบบนี้ว่าชาวยิวอัลตราออร์โธดอกซ์นั้นมีความสำคัญต่อการรักษาอัตลักษณ์หมายความว่ากลุ่มที่เป็นผู้ชายอัลตราออร์โธดอกซ์จะไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารไม่ต้องทำงานแต่ว่าต้องไปทุ่มเทกับเรื่องของการศึกษาศาสนาอย่างเต็มที่กลายเป็นว่าพอมีการยกเว้นแบบนี้ก็ทำให้เกิดความโกรธเคืองในหมู่ชาวอิสราเอลแล้วก็รวมไปถึงมีการประท้วงกันเป็นประจำนะคะแล้วก็ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้ทางการของอิสราเอลนั้นจำเป็นต้องมีการออกมาพูดคุยหารือกันจนที่สุดแล้วอย่างที่บอกว่าศาลฎีกามีมติเป็นเอกฉันท์ว่าหลังจากนี้จะต้องมีการให้ชาวอัลตราออร์โธดอกซ์รับราชการทหารถ้าเกิดว่าใครที่หลบเลี่ยงนั้นจะต้องได้รับโทษด้วยนะคะขณะที่พรรคลิคุดของผู้นำอิสราเอลอย่างเบนจามิน เนทันยาฮูมองว่าคำตัดสินของศาลฎีกาค่อนข้างสับสนเนื่องจากว่ารัฐสภามีความพยายามอย่างต่อเนื่องเรื่องของกฎหมายการเกณฑ์ทหารฉบับใหม่ในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วใช้เวลามาอย่างยาวนานกว่า6 ปียังมีการดำเนินการอยู่ขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านของอิสราเอลออกมาให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าหลังจากนี้ไปไม่ควรมีการยกเว้นชายชาวอัลตราออร์โธดอกซ์อีกรวมไปถึงถ้าเกิดว่าหลบเลี่ยงจากราชการทหารหรือว่าการเกณฑ์ทหารนั้นกระทรวงกลาโหมต้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายและก็ต้องออกคำสั่งเกณฑ์ทหารให้กับชายหนุ่มชาวออร์โธดอกซ์ที่ตอนนี้มีอยู่หลายหมื่นคนด้วยกันค่ะมาดูสงครามในกาซานะคะมีรายงานแล้วก็ผลสอบสวนมาว่าก็มีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปทำข่าวในฉนวนกาซาค่ะ
ผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยมีมากสูงถึง100 คนเลยค่ะเพราะว่าผลสอบสวนที่นำโดย Forbidden Story องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรร่วมกับสำนักข่าว13สำนักค่ะรายงานค่ะว่านักข่าวชาวปาเลสไตน์และผู้ทำงานด้านข่าวกว่า100 คนได้เสียชีวิตลงในสงครามกาซาค่ะโดยนักข่าว4 รายที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บขณะที่เขาเนี่ยทำงานและก็สวมปลอกแขนแสดงความเป็นสื่อด้วยซ้ำไปในการโจมตีด้วยโดรนนักข่าวปาเลสไตน์รายหนึ่งยังเปิดเผยค่ะว่าแทนที่ปลอกแขนสื่อจะช่วยคุ้มครองพวกเขาภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศแต่กลับเป็นแรงจูงใจให้พวกเขาถูกโจมตีมากยิ่งขึ้นไปอีกยังมีผลสอบสวนระบุนะคะว่ามีนักข่าวมากกว่า200 คนที่ตอนนี้กลายเป็นผู้พลัดถิ่นสืบเนื่องจากสงครามค่ะนักข่าวถึง22 คนสูญเสียสมาชิกในครอบครัว11 คนแจ้งว่าลูกของพวกเขาเสียชีวิตนอกจากนี้ยังมีสำนักข่าวกว่า70 แห่งที่ถูกโจมตีด้วยระเบิดค่ะหน่วยกำลังทหารอิสราเอลออกมาโต้กับเรื่องนี้นะคะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายผู้สื่อข่าวเลยแม้แต่น้อยแต่ผู้สื่อข่าวอาจจะบังเอิญไปอยู่ใกล้เคียงกับเป้าหมายของการโจมตีทางทหารค่ะคาร์ลอส เมอร์ติเนส สมาชิกคณะกรรมการคุ้มครองนักข่าวเปิดเผยค่ะว่าการที่ผู้สื่อข่าวสวมใส่หน้ากากป้องกันกลับเป็นแรงจูงใจให้พวกเขาถูกโจมตีมากยิ่งขึ้นและก็เป็นเหตุรุนแรงในกาซาที่ส่งผลกระทบต่อเสรีภาพของสื่อมากที่สุดตั้งแต่เขาเนี่ยทำงานมาค่ะคงจะต้องรอดูเรื่องของการสืบสวนสอบสวนอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสมาคมผู้สื่อข่าวนะคะที่ไปทำงานอยู่ที่ฉนวนกาซารวมไปถึงที่ราฟาเองเนี่ยก็บอกตลอดเลยว่าเขาสวมปลอกแขนที่ระบุชัดเจนว่าเขาเป็นผู้สื่อข่าว แต่ก็ยังมีกองกำลังของอิสราเอลเนี่ยบุกเข้ามาหรือแม้กระทั่งเนี่ยโจมตีทำให้ได้รับบาดเจ็บนะหรือแม้กระทั่งขัดขวางการทำงานที่จะเข้าไปถ่ายให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในพื้นที่ตรงนั้นจริงๆก่อนหน้านี้เคยพยายามที่จะเรียกร้องให้ทางการอิสราเอลเนี่ยมีพื้นที่ให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยเข้าไปในการรายงานหรือว่าจุดบางจุดที่เป็นจุดลี้ภัยนะหรือแม้กระทั่งจุดที่ผู้สื่อข่าวได้อยู่เนี่ยควรที่จะไม่มีการโจมตีเข้ามาในพื้นที่นั้นแต่ก็ยังคงเห็นมาอยู่เรื่อยๆนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ